เมื่อพระมหาชนกทรงมีพระชนได้16 ปีจึงทรงคิดที่จะออกเดินทางเพื่อไปทำการค้าและจะได้ไปเอาราชสมบัติคืนจากพระโปรชนกเมื่อพระมหาชนกเดินทางโดยเรือได้7 วันก็พบกับพายุใหญ่และในขณะที่เรือกำลังจมพระมหาชนกจึงตั้งสติไม่เหมือนมหาชนที่แตกตื่นพระองค์เตรียมพร้อมโดยการนำผ้าชุบน้ำมันมานุ่มห่มตัวและเสวยเนยผสมน้ำตาลกรวดจนอิ่มจากนั้นพระมหาชนกจึงขึ้นไปบนเสากระโดงเรือและหาชุดที่มิถิลานครตั้งอยู่และกระโดดลงไปในมหาสมุทรพระองค์ทรงเพียรว่ายน้ำอยู่7 วันในขณะนั้นนางมณีเมขลาซึ่งเป็นเทพธิดาผู้ตรวจตรารักษามหาสมุทรแต่ไม่ได้ตรวจตรามหาสมุทรมา7 วันแล้วเมื่อเห็นพระมหาชนกเมื่อเห็นพระมหาสัตว์หรือพระมหาชนกได้ว่ายน้ำด้วยความเพียรอยู่จึงรีบมาหาพระมหาชนกจากนั้นจึงตั้งคำถามเพื่อทดลองใจของพระมหาชนกอยู่หลายครั้งนางมณีเมขลาได้ถามว่าการงานอันใดยังไม่ถึงที่สุดด้วยความพยายามการงานอันนั้นก็ไร้ผลมีความลำบากเกิดขึ้นการทำความพยายามในฐานะอันไม่สมควรใดจนความตายปรากฏขึ้นความพยายามในฐานะอันไม่สมควรนั้นจะมีประโยชน์อะไรพระมหาชนกตอบว่าดูก่อนเทวดาฉันก็เห็นผลแห่งกรรมประจักษ์แก่ตนแล้วไม่ใช่หรือคนอื่นๆจมในมหาสมุทรหมดเราคนเดียวที่ยังว่ายน้ำข้ามอยู่และได้เห็นท่านมาสถิตอยู่ใกล้ๆเรานั้นจะพยายามตามสติกำลังจะทำความเพียรที่บุรุษควรทำไปให้ถึงฝั่งแห่งมหาสมุทรเมื่อนางมณีเมขลาเห็นว่าพระมหาชนกเป็นผู้ที่มีความเพียรพยายามจึงถามพระมหาชนกว่าจะไปที่ใดพระมหาชนกก็ทรงตรัสว่ามิถิลานครจากนั้นพระนางมณีเมขลาก็พาพระมหาชนกไปที่มิถิลานครและได้บอกให้พระมหาชนกตั้งสถาบันการศึกษาเพื่อให้พระมหาชนกเผยแพร่ความรู้ของพระองค์ออกไปให้คนอื่นรู้ด้วยขอบคุณครับ